นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะฮะการ reaction ซีรีส์เรื่อง I Feel Linger in the Air นะครับหอมกลิ่นความรัก EP จบนะครับ EP สุดท้ายแล้ว EP ที่12นะครับผมจริงๆมันมีสปอยล์มาแล้วแหละว่ามันมี EP Special ที่คุณใหญ่จะต้องมาเจอกับตัวของจอมในอนาคตนะครับผมในปัจจุบันคุณใหญ่ข้ามอนาคตข้ามเวลามาอยู่ในปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ด้วยกันนะฮะซึ่งการสปอยล์แบบนี้ทำให้รู้เลยว่าตอนจบของ EP ที่12มันจะต้องแยกกันแน่ๆนะครับผมมันจะต้องแบบว่าไม่ได้เจอกันแน่นอนนะครับก็คือต้องมีการแยกทางกันแน่นอนแล้วคงไปจบกันในที่เป็นแบบเวอร์ชันมูฟวี่นะครับหรือเวอร์ชันภาพยนตร์ซึ่งเป็นตอนพิเศษซึ่งตอนพิเศษเราคง react ไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า EP 12เนี่ยก่อนจะแยกกันก่อนที่จะไม่เจอกันอีกแล้วมันเหลืออะไรไว้บ้างมันให้ความรู้สึกแบบไหนบ้างแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมซีรีส์เรื่องนี้เรา react ได้จากทีวีเวอร์ชันเนาะมันก็ประมาณระยะเวลาก็จะประมาณ30 นาทีซึ่งเวอร์ชันที่เป็นอันคัตเนี่ยที่เราได้ที่ยูโกเนี่ยก็คือว่าคุณสามารถดูได้ถึง1 ชั่วโมงนะครับผม18 นาทีเท่ากับว่า EP นี้เนื้อเรื่องเนี่ยจะหายไปประมาณ48 นาทีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะไปตามต่อกันด้วยนะครับในยูกูเนาะก็วันนี้เรามา reaction กันก็เอาเป็นว่าขำๆและการตัดฉากสำคัญมาแล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันละกันเนาะเพราะว่าพี่แฮมจะดูเป็นแบบว่าทีวีเวอร์ชันจบเสร็จแล้วพี่แฮมจะไปดูว่าอันคัตเวอร์ชันมันมีฉากไหนบ้างที่มันหายไปแล้วก็มาพูดคุยกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกันดีกว่าครับผมกับตอนสุดท้ายตอนจบของหอมกลิ่นความรัก I Feel Linger in the Air นะครับ EP ที่12ขอบคุณทาง The Hub House YYDS แล้วก็ยูกุที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันดีกว่าไปเลยนี่เรากำลังขุดหาอะไรกันอยู่ล่ะคุณใหญ่ฉันไม่รู้นะว่าพ่อจอมจะเชื่อฉันไหมแต่ฉันรู้สึกว่ามันมีสิ่งของบางอย่างที่มันสำคัญต่อพ่อจอมและฉันฝังอยู่ที่ใต้ต้นลั่นถมนี่พ่อจอมฉันฝากที่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเหรอ
แหวนอะไรนะครับพ่อจอม ฉันขอมือพ่อจอมหน่อยได้ไหม มือจอมเหรอครับ ใช่ ทรงว่าเปิดเรื่องมาต้องมีฉาก ฉัน ที่ มีเคล้าลางว่าพ่อจอมจะส่งแหวนวงนี้ได้ ทรงว่าเปิดเรื่องมาต้องมีฉากอะไรบางอย่างแน่เลยที่เราตัดออกไป ทำไมคุณใหญ่ถึงมั่นใจอะไรแบบนั้นล่ะครับ แล้วนี่แหวนใครก็ไม่รู้ ต้อ นะ ง ค ไป รับ ดูในอันคัด พ่อจอมเชื่อฉันอีกสักครั้งเถอะนะ หากเกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้นมา ฉันจะอยู่ที่นี่กับพ่อจอมไม่ไปไหนเด็ดขาด แหวนของเจ้าเมืองล้านนาเหรอ สมัยอยุธยา จอมเจ้าจงฟังพี่ แหวนวงนี้พี่ขอมอบไว้ เพื่อให้เองระลึกว่า ในใจของพี่นั้น จะไม่มอบให้ใครอื่นอีกเลยคุณใหญ่ ฝัน พ่อจอมฝันร้ายหรือฝันเห็นคุณใหญ่ ที่ไม่ใช่คุณใหญ่ในตอนนี้ครับพ่อจอมหมายความว่าอย่างไร คุณใหญ่ในฝันจอม มีผิวคล้ำ มีหนวดครึ้ม ตามตัวมีรอยสัก แล้วน้ำเสียงที่ใช้ก็ แข็งกร้าวมากๆเลยครับ เหมือนยังกับว่าเป็นนักรบโบราณยังไงอย่างนั้นเลยครับ แล้วในฝันของพ่อจอม ตัวฉันคนนั้นทำอะไรไม่ดีกับพ่อจอมหรือเปล่า อ๋อเปล่าเลยครับ เพียงแต่คุณใหญ่ในฝันคนนั้น ให้แหวนวงหนึ่งกับจอม แหวนวงนั้นมีรูปหัวสิง แล้วก็บอกกับจอมอีกว่า ใจของพี่จะไม่มีวันเปลี่ยนไปรักใครอื่นอีก เป็นคนจำฝันแม่นมาก ได้ขวัญมานะพ่อจอม เพิ่งมากราบลาคุณพ่อคุณแม่ ก่อนที่เพิ่งจะโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นค่ะ ต้องย้ายไปอยู่ไกลถึงเพียงนั้นเชียวเหรอพึ่ง เรือนนี้ก็พ้นร่มเงาของไอ้โรเบิร์ตมาแล้ว พึ่งก็อยู่ที่นี่เถอะลูก เพิ่งรู้ดีค่ะคุณแม่ แต่เพิ่งไม่สามารถอยู่ต่อได้ โดยที่ไม่คิดถึงเรื่องที่ผ่านมาเพิ่งคิดตัดสินใจมาอย่างถี่ถ้วนแล้วค่ะคุณแม่ ถึงเรือนนั้นมันจะเป็นเรือนเก่าของเราก็เถอะ แล้วนี่จะไปอยู่กันยังไง เรื่องนั้นคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวพึ่งกับเมยเราสองคนจะไปช่วยกันซ่อมแซม แล้วก็คง หาทำมาค้าขายเล็กๆน้อยๆเพื่อประทังชีวิตพอเป็นรายได้ แล้วอีกทางพึ่งจะได้ขอโอกาสเพื่อไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการปกครองด้วยค่ะคุณแม่ ให้นายจันไปส่งซะ ฉันให้มันเตรียมรถรออยู่หน้าเรือนแล้ว ถ้าแกไปอยู่ที่นั่นแล้ว ก็ฝากข่าว แล้วก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันบ้าง คุณพ่อ โชคดีนะยายพึ่ง
จอม เอ้าคำแสนแฟนเก่าในอนาคต มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้นี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย มีอะไรหรือเปล่า มึงหันฟองแก้วผ่านมาทางเพกเหรอ นั่นสิ ผมไม่เห็นฟองแก้วมาพักใหญ่ๆแล้วนะ ทำไมเหรอ ฟองแก้วมันละกูไปละ หมายความว่ายังไงอะ มีเขียนจดหมายฝากคนที่กาดเอามาให้กูมันบอกว่ามันจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับแม่ของมันที่อื่น แล้วทำไมอยู่ๆมันถึงกลายเป็นแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นอะก็ทั้งสองคนก็ดูจะลงเอยกันด้วยดีแล้วไม่ใช่เหรอ กูก็บอกหูกูบอกหูเลย มันบอกว่ามันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปแล้วแต่ใจฟองแก้วคนเดิมของกูกูเนี่ยจะไทยกูต้องแยกจะได้กับจอมฮะความฮักที่กูมีทั้งหมดเนี่ยกูก็ฮื้อมันไปหมดแล้วอะเหลือแค่ชีวิตกูเนี่ยที่กูยังไม่ได้ฮื้อมันอะจะเอาอย่างไรวะ ใจเย็นๆนะคำแสน ใจเย็นๆนะ มันเหลือใครแล้ว พ่อจอม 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 คุณใหญ่ พ่อจอมฉันตื่นมาไม่พบพ่อจอม ฉันนึกว่าพ่อจอมจะหายไปเสียแล้ว คุณใหญ่ไม่เอานะครับอย่าเป็นกังวลไปเลยนะ จอมยังอยู่ตรงนี้ ฉันกลัวนะพ่อจอม ไม่ต้องกลัวนะครับ จอมยังไม่ได้หายไปไหน โอเค ฉันรักพ่อจอมมากนะ ฉันอยากจะกล่าวเอาไว้ ก่อนที่โอกาสของฉันจะเหลือน้อยลงกว่านี้นะ ทั้งกล่าวทั้งจูบเลย จอมก็รักคุณใหญ่เหมือนกันนะครับ เอ้า เอ้า อันคัทเธอจะให้อะไรฉันหรือเปล่า ก็คือคิดถึงก็คือมีอะไรกันเลยคืนนี้ อย่างนั้นเลย กูจะไม่มีอีกแล้วอย่างนี้
การแบบว่ามีอะไรกันด้วยความคิดถึงจริงๆด้วยความกังวลว่าอีกฝ่ายจะหายไปตื่นมาด้วยความสดชื่นยายเป็นอะไรครับทำไมทำหน้าอย่างนั้นเหรอ ทำไมล้างจางแล้วเหรอ ตัวของพ่อจอมพ่อจอม หามุมที่คุณไม่พบหรือ ใช่ครับ คือจอมคิดว่าที่เนี่ยมันต้องใช่ที่อยู่ในรูปวาดเก่าในหีบนั่นแน่ๆครับคุณใหญ่ แต่อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วก็ยังไม่เห็นมีใครมายืนไอ้ตรงใต้ต้นยางพวกนี้สักทีอะครับ ถ้าอย่างนั้นพ่อจอมมานั่งพักเสียก่อนเถอะนะ อีกไม่นานคุณใหญ่ก็ต้องไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วสินะครับ ถ้าหากฉันไปพ่อจอมจะคิดถึงฉันหรือไม่ ก็ต้องคิดถึงแง่อยู่แล้วสิครับ ทำดีเนาะเหมือนร่างจาง ถ้าฉันกลับมา ฉันตั้งใจจะไปสอบเป็นผู้พิพากษานะและหากความคิดของฉันเป็นจริง ฉันก็คงมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง จำเรื่องที่คุณใหญ่เคยขอจอมว่า ขอให้จอม รอคุณใหญ่เรียนจบและกลับมา ได้ใช่ไหมครับ จำได้สิ แล้วคำตอบของว่าจอมคือ จอมจะรอครับ ๆ จอมจะรอยังไงลู จ ก อมจะรอ คุณใหญ่อยู่ที่เรือนเล็กนั้น จะรอคุณใหญ่จนกว่าคุณใหญ่จะกลับมาหาจอม ไม่ว่าตอนนั้นจอมจะยังอยู่หรือว่า จะหายไปแล้วก็ตาม แต่ไม่ว่ายังไง จอมก็จะรอคุณใหญ่อยู่ที่นั่นนะครับ อาจจะเป็นในอนาคตก็ได้ จะเป็นวิญญาณ สิ่งอยู่ในอยู่บ้าน ฉันขอให้คำมั่นสัญญากับพ่อจอมไว้ตรงนี้ ว่าฉัน จะไม่แบ่งใจให้ใครอื่น แม้จะห่างไกล หรือว่านานสักเพียงใด ฉันก็จะไม่ยอมให้ใคร มาเก็บเกี่ยวรักไปจากใจของฉันได้ นอกจากพ่อจอมคนนี้ นี่นะเป็นร่างจางแต่ยังจับกันได้ จับตัวได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณใหญ่พูดอะไรมากกว่านี้แล้วก็ จอมไม่ร้องไห้แง่เลยครับ พ่อจอม ฉันก็ อยากจะลองวาดอยากจะวาดรูปของพ่อจอมเก็บไว้นะสิ ก็คือจอมนี่เองในลูก หากฉันไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ หากพ่อจอมหายไปนะ
ฉันจะได้มีรูปหยิบไว้ขึ้นมาดูเพื่อคลายความคิดถึง ซึ่งรูปสเก็ตที่ดูไม่ค่อยสวยมากเพราะเป็นฝีมือของคุณใหญ่นี่เอง เพราะว่าจอมวาดสวยไงพูดซะขนาดนี้จอมก็ต้องยอมไหมล่ะครับเหลืออะไรให้จอมพูดเลยเป็นไงบ้างครับคุณยายกำลังงานไปแหละพ่อจอมอย่าเพิ่งขยับตัวไปไหนนะเชื่อได้จริงหรือเปล่าครับเนี่ยอ้าวถ้าพ่อจอมไม่เชื่อฉันแล้วพ่อจอมจะไปเชื่อใครกันล่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะพ่อจอมรอฉันอีกสักนิดนะหายไปแล้วใช่ไหมพ่อจอมคุณใหญ่จอมว่าเวลาที่จอมจะต้องไปแล้วนะครับจอมอย่าพูดแบบนี้สิหลังจากนี้ที่จอมไม่อยู่แล้วคุณอยากจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขให้มากๆเลยนะครับฉันจะอยู่ต่อไปได้อย่างไรล่ะพ่อจอมฉันรักพ่อจอมมากนะพ่อจอมอย่าจากไปไหนเลยอยู่กับฉันที่นี่เถอะนะพ่อจอมนะต่อให้เราไม่จากกันแบบนี้วันหนึ่งเราก็ต้องจากกันอยู่ดีนะครับไม่แบบเป็นก็ต้องแบบตายไม่มีอะไรคงอยู่ได้ตลอดไปหรอกนะครับคุณยายคุณยายอย่ากังวลไปเลยนะครับจอมสัญญากับคุณยายแล้วไงว่าจอมจะไปรอคุณยายอยู่ที่เรือนพลาทิพย์ถ้าเกิดทุกอย่างมันไม่เลวร้ายจนเกินไปจอมจะรอคุณยายอยู่ที่นั่นนะครับจอมรักคุณยายนะครับจอมจะไปอยู่แล้วอ่ะยิ้มให้จอมหน่อยสิครับสงสารนะจอมรักคุณยายมากๆนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะจอมคอยอยู่ดูแลแล้วคุณยายต้องดูแลตัวเองดีๆพ่อจอมพ่อจอมโชคชะตาเปลี่ยนไปแล้วพ่อจอมจากนี้คงไม่มีวันได้กลับมาคงเหลือเพียงรอยน้ำ
จะมีชีวิตอยู่ได้ไงไม่อยากมีพรุ่งนี้เลยกลับมานะจุดเกิดเหตุเลยเหรอไม่มีการโคม่าอะไรเลยใช่ไหมก็คือเวลาแบบไม่มีการเดินหน้าไปข้างหน้าเลยถูกปะทุกอย่างยังเหมือนเดิมและพี่ก็กลับมาช่วยแล้ว พี่กู้ภัยขอช่วยก่อนลูกพี่กู้ภัยขอช่วยก่อนลูกครับคุณครับคุณได้ยินผมไหมครับด้วยความสัตย์จริงพี่กู้ภัยมาเร็วมากได้ยินผมไหมพูดเลยมันกลายเป็นแบบการเดินทางที่ไม่วันได้เจอกันอยู่ในคนละช่วงเวลาข้างสันจองเวลาเกือบ95 ปีสิ่งแปรผันไปฉันจะทำได้นานเท่าไรถ้าฉันต้องการแค่ตลอดไปรูปที่เขาวาดให้เราถึงพ่อจอมขวัญของฉันมีจดหมายหากพ่อจอมได้อ่านข้อความหลังรูปวาดใบนี้ฉันก็คงไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้วแต่อย่าเศร้าไปเลยนะเพราะชีวิตมันก็เป็นแบบนี้เองหลังพ่อจอมหายไปฉันก็คล้ายกับคนขวัญหายสติพล่าเลือนลงไปมากไม่มีแรงจะทำอะไรฉันเคยไม่เข้าใจคำของพ่อจอมที่บอกทิ้งท้ายไว้ก่อนเราจะจากกันว่าพ่อจอมจะรอฉันที่เรือนเล็กจวบจนกระทั่งฉันได้พบภาพนี้พ่อจอมตั้งใจวาดภาพใบนี้ทิ้งไว้ให้กับฉันใช่ไหมล่ะจบหากการพบรักจะต้องเคียงคู่ข้างเคียงกับการร่ำลาจะสุขสมหวังได้นานเพียงใดก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าให้เวลามาเท่าไรจบเศร้าอย่างนี้เลยหรอและมันจะยาวนานเท่าใดยายเอาก็ว่าลูกพวกนี้ไว้ให้พี่ จอมันจากไปแล้วแต่คุณใหญ่ยังอยู่นะคุณใหญ่สัญญากับจอมไว้แล้วคุณใหญ่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะคุณใหญ่ฉันผ่านช่วงเวลาที่ไม่มีพ่อจอมไปอย่างยากลำบากจนบ้านฉันถึงกับต้องทำพิธีเอาขวัญให้ฉันอีกครั้งฉันฟังบทเรียกขวัญเหล่านั้นด้วยความเศร้าเพราะมันเพียงหวนให้ฉันนึกถึงคราแรกที่ได้ผูกข้อมือรับขวัญและนั่งฟังบทสวดนั้นร่วมกับพ่อจอมจนกระทั่งวันที่ฉันจะได้ไปเรียนต่ออาการของฉันถึงค่อยๆดีขึ้นเมื่อฉันนึกถึงคำที่เคยให้สัญญาไว้กับพ่อจอมว่าฉันคงจะกลับมาเปลี่ยนอะไรได้บ้างไม่มากก็น้อยตามที่พ่อจอมเคยคาดหวังเอาไว้ในตอนที่ฉันได้ไปเรียนกฎหมายต่อที่ฝรั่งเศสฉันได้ไปพบกับกลุ่มคนที่มีความคิดคล้ายกันแม้ว่าบทบาทของฉันในคณะของพวกเขาจะไม่ใช่ที่ถูกจดจำอะไรมากนักรวมถึงด้านอัตลักษณ์ส่วนตัวของฉันมันก็ยังคงเป็นที่คอรหาภายในคณะอยู่บ้างแต่ฉันก็ภูมิใจที่ได้พบพวกเขา
ฉันเดินทางมาถึงวาระสุดท้ายแล้วล่ะพ่อจอม หลังจากผ่านชีวิตมากมายจนได้เรียนรู้แล้วว่ากระแสแห่งการเวลามีแต่ไหลต่อไปข้างหน้าไม่มีทางหวนย้อนกลับฉันคงเป็นเพียงอดีตของพ่อจอมไปแล้วด้วยการเวลาแต่สำหรับฉันพ่อจอมคืออนาคตฉันยังคงรอคอยจะพบพ่อจอมอยู่ที่เดิมและหวังว่าวันหนึ่งเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันแด่ความรักของฉันที่ยังมั่นคงต่อพ่อจอมกฤษดาพลาทิพย์และความรักของฉันต้องเป็นดังเช่นเจ้าลันทำไมหากขัดขืนไม่ให้เวลาพัดพาสิ่งแปรผันไปฉันจะทำได้นานเท่าไรเรียกผมมาจอมถ้าฉันต้องการแค่ตาหลอดไปเพราะรักของฉันจะนานกว่านั้นนานชั่วกันต่อนานนิรันดร์โอเคคุยหนักมากๆเลยครับคิดถึงมากๆเลยแล้วคุณอยากไปอยู่ที่นี่ได้ไงครับมันไม่อยู่นี่ได้ไงอะผมไม่เคยจากที่นี่ไปเลยต่างหากรอผมนานหรือเปล่าจอมไม่นานเท่าที่คุณอยากเขาทำครับจอมโอ้ยร้องไห้สิผมรอที่จะได้อยู่กับจอมมาตลอดเลยและในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้วนะพ่อจอมขวัญของฉันถ้าเธอคือคนของฉันและฉันคือคนของเธอไม่อยากเชื่อเลยนะว่าจะได้เจอคนที่ฉันรอคนเดียวที่ฉันจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอความรักของฉันให้เธอหมดทั้งใจไม่ขอรักใครอีกเลยโอเค โอเคครับผมเวอร์ชันอันคัดคือจัดเต็มมากนะครับผมเมื่อกี้ก็คือว่าพอดูเวอร์ชันทีวีจบเนี่ยก็ไปดูอันคัดต่อนะครับผมอันคัดก็จะเติมรายละเอียดต่างๆให้เข้ามาสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะฮะจริงๆแล้ว EP นี้ก็เป็นการ EP ที่เขาต้องการจะจบในทุกๆประเด็นนะก็คือในถ้าเป็นทีวีเวอร์ชันเนี่ยมันหายไปเกือบ40นาทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันหายไปมันคือส่วนสำคัญบางแบบจริงๆเพื่อให้เรื่องมันสมบูรณ์นะฮะเขาจะตัดมาเฉพาะแค่ตอนของคุณใหญ่กับจอมนะฮะผมเพราะในทีวีเวอร์ชันที่เราเห็นก็คือว่าเป็นเรื่องของการที่2คนถึงเวลาที่ต้องจากกันแล้วนะครับผมแล้วตัวจอมเองก็ต้องกลับมาอยู่ในอนาคตแล้วก็จอมเองก็กลับมาในอนาคตเนี่ยก็ไปแบบเหมือนกับเวลาไม่ได้เคลื่อนไปไหนเลยนะครับผมก็กลับมาในอนาคตในจังหวะที่ตัวเองตกน้ำลงไปแล้วก็บอกว่ามีกู้ภัยมาช่วยพร้อมกับคุณใหญ่ในเวอร์ชันอยุธยานะครับผมมาช่วยด้วยนะครับก็งงว่าโอ้โหอยู่ในน้ำขนาดนั้นนี่กู้ภัยถือว่ากู้ภัยมาเร็วมากเลยต้องชมกู้ภัยนะฮะซึ่งกู้ภัยมาช่วยทันเสร็จแล้วปุ๊บตัวจอมเองก็ขึ้นมาแล้วก็รอดชีวิตมาได้นะครับผมแล้วกลับมาอยู่ในปัจจุบันใหม่
ซึ่งเรื่องราวก็จะโฟกัสไปที่ตัวจอมของคุณใหญ่แล้วก็ความพีคคือตอนจบเนี่ยระหว่างที่ตัวจอมเองเนี่ยอ่านจดหมายที่คุณใหญ่ฝากทิ้งไว้ให้เนี่ยก็เจอว่าคุณใหญ่มาปรากฏต่อหน้าจริงๆแล้วก็บอกเขาไม่เคยไปไหนเลยแล้วก็กอดกันนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีอธิบายอะไรเอาไว้ในตัวที่เป็นอันคัตนะฮะว่าคุณใหญ่มาได้ยังไงเจอได้ยังไงซึ่งคิดว่าอาจจะอธิบายเพิ่มขึ้นในฉบับที่เป็นตัวภาพยนตร์หรือมูฟวี่ก็ได้นะครับผมก็ต้องรอดูตรงนั้นว่าคุณใหญ่มาในโลกนี้ได้ยังไงแล้วคุณใหญ่มาตอนไหนถึงมาอยู่ตรงนี้ได้อาจจะมาก่อนจอมแล้วก็ได้มาอยู่รอจอมก่อนแล้วก็ได้นะครับผมอาจจะข้ามเวลามาแล้วก็มาอยู่รอก่อนแล้วก็เป็นไปได้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูในเทรลเลอร์ของฉบับที่เป็นภาพยนตร์หรือตัวที่เป็นตอนพิเศษเนี่ยมันดูเหมือนแบบเพิ่งมานะก็เลยงงว่าการที่คุณใหญ่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงถ้าใครอ่านนิยายมาแล้วช่วยสปอยหน่อยละกันว่าทำไมคุณใหญ่ถึงมาเจอกันในอนาคตได้นะครับผมมันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกับตัวที่เป็นตอนพิเศษหรือเปล่าถ้าเป็นตอนพิเศษเนี่ยก็ไม่ต้องบอกก็ได้แต่ถ้าไม่เกี่ยวกันช่วยอธิบายหน่อยว่าทำไมคุณใหญ่ถึงพูดประโยคว่าฉันก็รอเธออยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วหรือฉันอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วช่วยตรงนี้นิดนึงไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าเรื่องต้องการให้จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งเนาะก็คือไม่ต้องการให้เหมือนกับว่าความรักมันเหมือนกับต่างคนต่างอยู่กันคนละชาติภพหรือคนละช่วงเวลาก็เลยตอนจบก็ให้ทั้งสองคนได้มาเจอกันแต่ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นความตั้งใจของทางทีมงานหรือจริงๆว่าเป็นบทมันเป็นแบบนี้นะครับผมก็ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยละกันถ้าใครที่อ่านนิยายมาแล้วเนาะโอเคทีนี้เนี่ยส่วนที่เป็นอันคัทเนี่ยคือส่วนที่มันถูกตัดออกไปก็จะมีถึงการที่เรื่องของการที่ว่าตัวของคำแสนเนี่ยได้มีโอกาสได้พูดคุยกับตัวของจอมเนี่ยในอดีตนะครับผมว่าเขารู้สึกเขาสูญเสียคำแก้วไปฟองแก้วไปแล้วตัวของคำแสนเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาก็คิดถึงและจอมเองก็ได้เป็นคนเตือนสติว่าบางครั้งคนเราได้ตัดสินใจไปแล้วจริงๆเหมือนจอมเขาก็เห็นอนาคตแล้วแหละว่าชาติต่อไปชาติหน้าเธอจะได้คู่กันเพราะฉะนั้นในชาตินี้ถึงไม่ได้คู่กันเนี่ยบางครั้งมันเกิดจากการที่ฟองแก้วได้ตัดสินใจไปแล้วก็ต้องเคารพการตัดสินใจของฟองแก้วด้วยนะฮะสุดท้ายพอมาถึงอนาคตพาร์ทที่เขาตัดออกไปแล้วอยู่ในอันคัทก็คือว่าตัวของคุณโอมกับไข่มุกเนี่ยก็คือ2คนนี้ก็คือคำแสนกับฟองแก้วนี่แหละก็คือ2คนเนี่ยเขารู้สึกผิดต่อตัวของจอมมากๆทำให้จอมอาจจะเป็นสาเหตุที่จอมเขาแบบว่าขับรถตกน้ำลงไปนะฮะก็เลยขออนุญาตมาขอโทษแล้วก็ขอการให้อภัยซึ่งน้องสาวเองของจอมเองไม่ยอมแต่จอมเองก็คือว่าโอเคฉันยอมเพราะอะไรเพราะจอมได้เรียนรู้อดีตมาแล้วของ2คนนี้และจอมก็เห็นภาพหมดแล้วและในวันนี้จอมไม่ได้รักพี่โอมอีกแล้วจอมรักคุณใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นคือเขารู้สึกว่าเขาให้อภัยแล้วกับ2คนนี้เพราะ2คนนี้ก็มีส่วนช่วยเขาในอดีตเหมือนกันนะคะก็เลยคือว่ามันเลยเหมือนกับเป็นการที่เขารู้แล้วแหละว่ากรรมเวรแต่ละคนเป็นยังไงชาติที่แล้วเราเป็นยังไงกันมาเขารู้สึกว่าเขาเลยทำใจและยอมให้อภัยกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าได้นะครับผมก็เลยทำให้ตัวจอมเองเขาได้ตัดใจได้ง่ายขึ้นตัวนี้ก็เป็นซีนหนึ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาเหมือนกันอีกอันนึงก็เป็นซีนของการที่เขาไปส่งคุณเอื้องพึ่งกับเหมยเขาจะไปอยู่ที่กรุงเทพเนาะเขาก็มาส่งเอื้องพึ่งกับเหมยซึ่งในตัวที่เป็นเวอร์ชันปกติไม่มีอยู่ในอันคัทนะครับผมทีนี้เนี่ยความจี๊ดจ๊าดสะใจก็คือจี๊ดที่เราให้เห็นตั้งแต่ EP 1เนี่ยที่เราแบบจี๊ดนี่คือใครก็คือน้องสาวของจอมความพีคของจี๊ดเนี่ยก็คือว่าจี๊ดเป็นน้องสาวจอมไม่พอจี๊ดคือคุณเอื้องพึ่งไม่รู้นะเนี่ยไม่เคยบอกมาก่อนเลยแต่อีพีนี้เป็นเซอร์ไพรส์มากๆว่าเอื้องพึ่งก็คือจีนนี่เองนะครับผมจอมจีนเนาะแล้วเอื้องพึ่งก็คือวันที่เขาโทรมาหาจอมก่อนที่จอมจะแบบว่าขับรถเนี่ยไปตกแม่น้ำเนี่ยเขาก็คือต้องการจะมาบอกแบบว่าจะมาบอกกับพี่ชายว่าเขาชอบผู้หญิงนะฮะซึ่งมันก็เป็นไปตามโชคชะตาของเขาอยู่แล้วเพราะชาติที่แล้วเขาก็ชอบเหมยถูกไหมฮะชาตินี้มาถึงเขาก็ยังเป็นแบบชอบผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับซึ่งจอมก็เลยโอเคเคลียร์เข้าใจมากๆแต่ความเซอร์ไพรส์คือจอมไม่เคยพูดมาก่อนเลยหรือไม่เคยมาก่อนเลยเหมือนกับคนดูไม่เคยสังเกตเลยว่าจอมในอดีตเนี่ยตอนที่เขาย้อนกลับไปเขาเห็นเอื้องพึ่งเขารู้ว่านี่คือน้องสาวเขาอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันไม่เคยแบบพูดออกมามันก็เซอร์ไพรส์อยู่นะครับผมมันก็ว่าทำไมจอมเขาถึงมองเอื้องพึ่งแปลกๆตั้งแต่ตอน EP แรกๆออกมามีสาเหตุนี่เองว่าเขาก็คือน้องสาวเขาในปัจจุบันนั่นเองแต่เอื้องพึ่งไม่ได้มาโชว์นะว่าคนที่เขาชอบผู้หญิงเนี่ยคือใครแต่จะเห็นคีย์เวิร์ดสำคัญอันนึงคือคนที่เขาชอบผู้หญิงเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นมันจะมีความคล้ายๆกับเขาในชาติที่แล้วที่เมยมาชอบเขาชอบตัวของเอื้องพึ่งในขณะที่เอื้องพึ่งแต่งงานแล้วงั้นจอมเลยเตือนบอกว่าอย่าไปแย่งเขามาอย่าไปพรากครอบครัวเขาหรือพรากหรือทำให้เขาต้องเลิกกันละกันนะครับผมมันจะเป็นบาปกรรมติดตัวไม่ดีเนาะเราก็รอละกันชอบก็ชอบในที่ของเราไปก่อนแบบนี้
ทีนี้มีเรื่องอะไรอีกนะครับผมก็คือเรื่องจดหมายที่ตัวของคุณใหญ่ฝากเอาไว้เนี่ยเขาก็จะพูดพรรณนาถึงช่วงเวลาที่เขาไม่มีจอมอยู่ในอดีตนะครับผมถึงก็ต้องไปเรียกขวัญมาใหม่ชอบความหมายของการเรียกขวัญนะครับผมที่เขาพูดถึงการที่ว่าคนที่เคยถูกเรียกขวัญด้วยกันมาก็จะเป็นคนที่เคยกลับมาเจอกันใหม่ในชาติต่อไปหรือบางครั้งคนที่เด็กที่เกิดมาเคยเป็นใครกับคุณในชาติที่แล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งมันก็เป็นวัฒนธรรมความเชื่อของทางภาคเหนือแล้วก็มันก็มายึดโยงกับซีรีส์เรื่องนี้ได้ด้วยตรงที่ว่าบางครั้งตัวละครมันก็วนมาเจอกันแบบนี้เนาะมีความเกี่ยวดองเกี่ยวพันกันนะครับผมไม่รู้จบเหมือนกันว่าความสัมพันธ์คนนี้ใช่แล้วเคยเป็นแฟนกันชาตินี้ก็ไม่ได้เป็นแฟนกันมาเป็นพี่น้องกันหรือชาติที่แล้วเคยเป็นคู่อริกันชาตินี้เคยมาเป็นแฟนกันมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นนะฮะก็ตัวนี้คือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ชมว่า EP เนี่ยก็คือแบบสำหรับเรานะรู้สึกว่ามัน complete แต่มัน complete ไม่สุดเราว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการดูทีวีเวอร์ชันเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ไม่เต็มที่ครับเพราะว่าทีวีเวอร์ชันมันตัดทอนรายละเอียดออกไปเยอะมากคือมันเป็นการบังคับดูให้คนดูอย่างไรก็ต้องไปดูอันคัทเพื่อให้มาดูแบบเต็มอรรถรสนะครับผมว่าดูทีวีเวอร์ชันเนี่ยมันจะได้แบบไม่เต็มอรรถรสเลยนะครับผมเพราะว่ามันแบบด้วยความที่เนื้อหาซีรีส์มันยาวพอมันจะตัดให้เหมือนกับทีวีมันตัดออกไปเยอะมากพอสมควรอย่างฉากสำคัญที่เหมือนกับแบบว่าช่วงแรกเขามีการเหมือนแบบไปขุดเนาะเจอแหวนเนาะในฝันตอนตื่นเช้ามาเขาก็ไปร่วมกันขุดอีกทีนะแต่เขาไม่เจออะไรก่อนจะไปส่งเอื้องพึ่งมันก็จะมีฉากอะไรแบบนี้ที่มันแบบลดทอนรายละเอียดลงไปที่แบบว่ามันไม่ได้มีในเวอร์ชันที่เป็นทีวีเราพูดแบบนี้เพราะอะไรเราเข้าใจว่าหลายๆคนคงแบบฉันดูเรื่องนี้ฉันต้องดูเวอร์ชันอันคัทอยู่แล้วฉันไม่ดูทีวีแน่นอนแต่อย่าลืมนะครับผมว่าซีรีส์เรื่องนี้ฉายทางทีวีด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่ดูผ่านทีวีเหมือนกันเราเชื่อว่าคนที่ดูผ่านทีวีจะดูซีรีส์เรื่องนี้ไม่รู้เรื่องหรือไม่เต็มอรรถรสแล้วก็ไม่เต็มอิ่มแน่นอน1,000,000%เรารู้สึกว่าอันนี้คือข้อด้อยของซีรีส์เรื่องนี้คือจุดอ่อนสำคัญของซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าฐานคนดูอีกกลุ่มหนึ่งที่มาจากทางทีวีเนี่ยก็ต้องการดูเรื่องนี้อย่างเข้าใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะการที่เขาดูโดยแบบที่ว่ามันขาดรายละเอียดบางช่วงบางตอนไปแล้วทำให้เรื่องมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็ทำให้ความเข้าใจของคนและความรู้สึกว่าผูกพันกับตัวละครมันน้อยลงการอยากจะติดตามมันก็ลดลงตามไปด้วยนะครับตรงนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนั่นคือสาเหตุว่าทำไมถึงบอกว่าซีรีส์ไม่ควรมีอันคัทที่ยาวเกินไปและอันนี้เป็นสไตล์ของดีฮับมาตลอดก็คือการมีอันคัทที่ยาวมากนะครับผมก็คือยาวแบบยาวกว่ายาวเท่ากับซีรีส์ปกติบางทีบางทีมัน30 นาที40 นาทีมันก็ทำให้ยากเวลาการที่คุณจะไปตัดให้มันเหลือเป็นทีวีเนี่ยมันก็ยากเพราะว่าเราต้องลดทอนรายละเอียดลงไปเยอะแต่ถ้าสมมติอันคัทส่วนประกอบมันไม่ได้เยอะเกินไปเช่นอันคัทสัก5 นาที10 นาทีหรืออันคัทฉากเลิฟซีนอย่าง EP เนี่ยมีอันคัทฉากเลิฟซีนนะครับผมฉากที่แบบว่าอยู่บนเตียงด้วยกัน2 คนอย่างเงี้ยประมาณแบบเนี้ยรู้สึกว่าถ้าอันคัทไม่ได้เยอะเกินไปมันไม่มีผลต่อตัวเส้นเรื่องถ้ามันกระทบต่อความเข้าใจของคนมันอาจจะทำให้การดูทีวีของคนมีอรรถรสมากกว่านี้แต่เราก็ไม่ได้จะจุดประสงค์นะว่าเขาต้องการโฟกัสตรงไหนไม่แน่ทางผู้จัดหรือหลายๆฝ่ายอาจจะมองว่าชั้นจุดประสงค์ก็คือต้องการให้คนไปดูอันคัทในแอปพลิเคชันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องรอก็ต้องเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเพราะเขาก็จะทำอันคัทออกมาได้ยาวมากๆแล้วเพื่อให้คนต้องดูเวอร์ชันอันคัทเท่านั้นเพราะว่าดูเวอร์ชันทีวีเข้าใจไหมเข้าใจแต่มันแบบไม่เต็มอรรถรสแน่นอนไม่ครบถ้วนแน่นอนนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่อันคัทมันเยอะเกินไปมันจุดบางทีอาจจะกลายเป็นว่าคุณอาจจะเป็นต้องกระชับเนื้อเรื่องให้มันอยู่ภายในการเล่าเรื่องที่ประมาณสัก45 นาที50 นาทีไหมซึ่งอาจจะทำได้ดีกว่าก็ได้เพราะมันกลายเป็นว่าการที่คุณมีอันคัทยาวๆหมายความว่าคุณเล่าเรื่องสั้นไม่ได้คุณชอบเล่าเรื่องยาวๆเพราะฉะนั้นการที่คุณชอบเล่าเรื่องยาวๆมันอาจจะเป็นจุดอ่อนของการที่คุณต้องมีอันคัทไปตลอดหรือไม่คุณก็ต้องปล่อยแบบเวอร์ชันยาวไปเลยซึ่งมันก็ยากถูกไหมฮะอันนี้รู้สึกว่าอันนี้คือจุดอ่อนของซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งจริงๆมันก็เป็นจุดอ่อนของตั้งแต่ซีรีส์ก่อนหน้านี้มาแล้วอย่างค่อยๆรักนะครับผมมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันซึ่งเรารู้สึกว่าบางครั้งการดูทีวีเพราะเรารีแอคเรื่องนี้เราดูผ่านทีวีเวอร์ชันหมดเลยแล้วค่อยตามไปดูแบบอันคัทก่อนจะมาพูดคุยในรีแคปกันนะฮะเรารู้สึกว่าทีวีเวอร์ชันมันไม่สมบูรณ์ในหลายๆตอนมากๆมันก็จะมีช่วงกลางๆเรื่องที่แบบเนื้อเรื่องมันไม่ได้เยอะมากทีวีกับอันคัทไม่ได้ต่างกันมากก็อาจจะมีความสมบูรณ์พอสมควรแต่ช่วงท้ายๆที่เหมือนกับมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมีเนื้อเรื่องที่เยอะอะไรเงี้ยการดูทีวีเวอร์ชันไม่เพียงพอนะครับรู้สึกว่ามันขาดอรรถรสหรือขาดความเข้าใจอะไรบางอย่างไปในของความรู้สึกของตัวละครตรงนี้ก็นิดนึงที่รู้สึกว่าอยากจะคอมเมนต์จากซีรีส์เรื่องนี้นะฮะทีนี้เรื่องอื่นถ้าไม่คอมเมนต์เลยนักแสดงโอเคหมดเลยเล่นกันดีมากนะครับผมความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยโหแบบ acting กันดีนนกุลนี่คือเล่นเก่งมากคือเขาเล่นแบบ
เล่นแบบอินอะเล่นแบบเข้าใจเล่นแบบลึกอะรู้สึกว่าเราชอบการแสดงของเขามากๆรวมถึงตัวไบรท์เองรู้สึกว่าไบรท์ก็เข้าคู่กับนนกุลได้ดีมากๆนะเขาจะมีความเป็นคุณใหญ่ที่นุ่มนวลนิ่ม ซึ่งถือว่าดีมากๆในเวอร์ชั่นความเป็นคุณชายของเขามันคือแบบลุคเขามันคือคุณชายการพูดการจาหลายๆอย่างมันทำให้รู้สึกว่าเนี่ยเป็นคุณชายมีตังรวยคือมันแบบตอบหลายๆโจทย์มากแล้วการแสดงของเขามันคือมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าคำพูดของเขามันมีจังหวะจะโขนแล้วมันดูเป็นแบบมันทำให้ตัวละครมันดูนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นจอมเนี่ยรู้สึกว่าเราชอบการตีบทของตัวนนกุลมากๆ เขาทำให้ตัวจอมมันรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นแบบเป็นเหมือนกับคนที่เป็น LGBTQ ที่มีความแบบนุ่มนิ่มแบบน่ารักบอบบางน่าทนุถนอมฟิลแบบนั้นน่ะแล้วรู้สึกเขาเวลาเขาจะเล่นเขาสุกเขาตัวเล็กตลอดเวลาซึ่งจริงเขาไม่ได้ตัวเล็กขนาดนั้นนะแต่เขารู้สึกว่าเวลาเขาเล่นมันดูเขาตัวเล็กมากๆซึ่งถามว่าเขาทำได้ไหมทำได้ดีมันตอบโจทย์มากๆเขารู้สึกเหมือนมีอินเนอร์ของความเป็นน้องน้อยอยู่ข้างในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาซึ่งแบบเขาเล่นแล้วเก่งอ่ะมันอินเข้าไปในตัวบทดีชอบนะครับผมทำให้ตัวจอมันมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครในเวอร์ชันของนนกุลนะฮะทีนี้เนื้อเรื่องเนี่ยตอนจบของอันคัทเนี่ยเขาจะมีแบบเปิดให้ดูเป็นเหมือนไพลอตนิดนึงอารมณ์ว่าตัวจอมสุดท้ายเนี่ยก็ย้อนกลับอดีตไปอีกรอบอีกแล้วคราวนี้ย้อนกลับไปไกลกว่าเดิมคือไปสมัยอยุธยาเลยเพื่อไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างนะฮะว่าทำไมถึงเรื่องเกิดมาเป็นแบบนี้อันนี้เราไม่ได้อ่านนิยายเราไม่รู้แต่เขาทิ้งไว้แบบนี้เหมือนจะทำภาคต่อเนาะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีภาคต่อให้เราได้รับชมไหมนะฮะแต่ที่แน่ตอนพิเศษเนี่ยมาแน่นอนซึ่งเราคิดว่าตอนพิเศษน่าจะเต็มอิ่มมากๆถ้าสมมติคุณใหญ่จะมาอยู่ในปัจจุบันเนาะมันคงจะเป็นการข้ามภพมาอยู่ปัจจุบันแล้วก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยปัจจุบันมันมีอะไรบ้างมันคงอะไรจากตอนที่จอมไปบอกว่าไปว้าวในอดีตเนี่ยตอนนี้เป็นคุณใหญ่จะมาว้าวในปัจจุบันบ้างนะครับผมตัวนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันก็จริงๆก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่สมบูรณ์นะครับผมในเรื่องของความเป็นบทรู้สึกว่าถ้าดูเวอร์ชันอันคัทเนี่ยซีรีส์เนี่ยสมบูรณ์มากๆแต่ก็ยังมีหลายๆจุดที่เรารู้สึกว่ามันยังขาดการเล่าเรื่องที่ทำให้ความเข้าใจเราคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งรวมถึงการที่ว่าถึงให้เป็นเวอร์ชันอันคัทแล้วก็ตามเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีการกักเอาไว้นิดนึงเพื่อให้เราไปดูตอนพิเศษมันเล่าไม่จบไม่ครบไม่ถ้วนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าตรงนี้ต้องไปรอดูแล้วก็อย่างหนึ่งคือรู้สึกคือเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างจะโฟกัสหลักๆไปเลยไปที่ตัวละครอย่างจอมแล้วก็ตัวของคุณใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างที่มันดำเนินเรื่องไปเนี่ยก็จะดำเนินร่วมด้วย2ตัวละครนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการเข้าคู่ของ2ตัวละครนี่เยอะมากมันมีคอมเมนต์นึงที่เราได้ยินมาจากเพื่อนๆเราเองบอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาเล่นกันอยู่2คนเหรอเพราะว่าภาพที่มันออกไปอะครับผมรวมถึงว่าเวลาเราดูอะจริงๆมันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องราวของแค่2คนนี้เนาะเรื่องราวของคนอื่นมันเหมือนมันมีความเกี่ยวเนื่องกันเหมือนนิดๆหน่อยๆมันไม่ใช่เกี่ยวเนื่องกับ2คนนี้โดยตรงนะครับจริงๆแล้ว2คนนี้ค่อนข้างจะใช้ชีวิตเอกเทศเลยในเรื่องนี้คนที่จะเกี่ยวตรงๆจะมีแค่คุณพ่อคุณแม่แค่นั้นเองนะฮะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเมยไม่ได้เกี่ยวกับคำแสนไม่ได้เกี่ยวกับตัวของเอื้องพึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตัวของฟองแก้วเลยก็ได้นะครับผมเพราะจริงๆอ่ะต่างคนต่างมีเส้นเรื่องที่อิสระต่อกันแค่มันโคจรมาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเท่านั้นเองแต่เพราะนั้นเราจะเห็นว่าพอตัวเรื่องของแต่ละคู่มันมีเส้นเรื่องที่เอกเทศต่อกันนะมันทำให้ความเชื่อมโยงของซีรีส์มันน้อยเกินไปแล้วพอมันน้อยเกินไปมันทำให้รู้สึกว่าซีรีส์มันเลยเหมือนกับเราดูซีรีส์ที่เป็นตัวละครหลักแค่2ตัวนั่นคือคุณจอคุณใหญ่และที่เหลือก็คือเป็นตัวประกอบของซีรีส์ไปซะงั้นนะฮะความรู้สึกเป็นแบบนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นการที่จริงๆแล้วตัวละครอื่นไม่เลยมีเลยก็ได้และโฟกัสแค่2ตัวละครนี้อาจจะทำให้จำนวนตอนมันลดลงแต่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่โฟกัสได้ดีขึ้นแล้วก็มองตัวละคร2ตัวนี้ได้ชัดขึ้นก็ได้เพราะว่าถ้าอยากจะให้คนอื่นมาเกี่ยวข้องหรืออยากให้คนอื่นที่มันมีบริบทแวดล้อมมันเป็นความเกี่ยวข้องต่อตัวจอมกับคุณใหญ่โดยตรงมากกว่ามันทำให้ตัวซีรีส์เรื่องนี้พอเราดูออกมาเหมือนกับว่าเฮ้ยนี่เรากำลังดูความรักของ2คนแล้วก็เป็นฉากความรักที่มันคิดถึงวนไปวนมาประเด็นที่เป็นคีย์แมสเสจสำคัญของการที่ทำไมจอมต้องย้อนเวลากลับมามันก็มีแค่เพียงแค่ว่าจอมย้อนกลับมาเพื่อเปิดโปงความจริงของโรเบิร์ตและคุณเดชแค่นั้นหรอซึ่งเห็นไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวจอมโดยตรงอะไรเลยมันเหมือนกับจอมย้อนเวลากลับมาเพื่อเรื่องนี้เรารู้สึกว่าจุดหมายของจอมที่ย้อนเวลากลับมาในอดีตมันควรยิ่งใหญ่กว่านั้นมันควรจะถ้าให้เรามองไกลขึ้นอาจจะหมายว่าการที่เขาย้อนกลับมาทำให้เขารู้จัก
ทุกๆคนมากขึ้นหมายถึงว่าเข้าใจแฟนเขามากขึ้นว่าทำไมคุณโอมต้องมาเลิกกับเขาโอมเขามาชอบน้องไข่มุกเพราะไข่มุกคือใครในอดีตมันแค่ทำให้เขาทำใจได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองและทำให้เขาได้พบกับรักแท้ของเขานั่นคือคุณใหญ่อันนี้อาจจะเป็นจุดหมายสำคัญก็ได้ว่าทำไมเขาต้องย้อนอดีตกลับมาเพื่อให้เขาได้เจอรักแท้ของเขาก็ได้แต่รู้สึกว่ามันควรมีจุดที่เหตุผลว่าการที่คุณมาแบบนี้พอเจอรักแท้แล้วอ่ะมันกลับไปเพราะอะไรทำไมอยู่ดีๆเขาถึงกลับไปเหตุผลที่ต้องกลับไปเพราะอะไรเคลียร์อะไรไปเรียบร้อยแล้วถึงต้องกลับไปหรือมันไม่มีอะไรที่เคลียร์แล้วถึงต้องกลับไปตรงนี้มันไม่ได้อธิบายเราขนาดนั้นเรารู้สึกว่าพอมันไม่อธิบายเรามันเลยขาดแก่นของการที่ว่าทำไมตัวละครมันต้องกลับมาในอดีตมากกว่าการแค่เรามาเจอคุณใหญ่อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่ามันมีความคาใจอยู่ในตัวของซีรีส์นะฮะแต่เพราะเราดูลึกเกินไปก็ได้ถ้าจริงไม่ดูลึกขนาดนี้ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วหลักๆก็คือกลับมาเจอคุณใหญ่แหละครับกลับมาได้มีความรักกลับมาเข้าใจว่ารักแท้คืออะไรตับไตเส้นพุงไม่ใช่แต่คือรักแท้คือการที่เราได้อยู่กับคนคนหนึ่งรู้สึกว่าเราผูกพันกันเหลือเกินแต่ต้องยอมรับนะว่าคุณใหญ่กับจอมจริงๆไม่ได้รักกันเพราะแบบอาทรต่อการช่วยเหลือกันคือรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เห็นโมเมนต์ของความพวกนั้นเยอะมันอาจจะมีการช่วยเหลือกันบ้างในช่วง EP แรกแต่รู้สึกว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือไม่ได้เยอะขนาดนั้นเรารู้สึกว่าเขารักกันด้วยความผูกพันหรือโชคชะตาหรือพรหมลิขิตมากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะรู้ว่าจริงๆมันอาจจะมีเรื่องที่ไกลกว่านั้นการความรักจริงอาจจะก่อตัวในสมัยอยุธยาจริงก็ได้แล้วมันก็ผูกพันกันมาต่อพื้นชะตาต่อดวงชะตาทำให้เขารู้สึกว่าผูกพันต่อกันและรักกันง่ายในชาตินี้ก็ได้เพราะฉะนั้นมันรู้สึกว่ามันจะมีหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันเติมเต็มได้แต่เรื่องกลับไม่เอามาเล่าแต่เรื่องกลับไปขยี้ในจุดอื่นหรือตัวละครประกอบตัวอื่นมากกว่าเรารู้สึกว่าเราเสียดายตรงนั้นไปนิดนึงแค่นั้นเองกับซีรีส์เรื่องนี้โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้ครับหอมกลิ่นความรักก็คิดว่าทุกคนหลายๆคนคงชื่นชอบกันเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้คิดว่าทุกคนคงดูนำพี่แฮมไปหมดแล้วแหละก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเช่นกันเราก็ชอบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็คงหวังว่าจะได้มีโอกาสไปดูตอนพิเศษนะครับผมหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นภาพยนตร์หรือตอนพิเศษแต่คิดว่าคงจะได้มีโอกาสได้ไปดูแล้วอยากจะรู้ว่าการเติมเต็มความสมบูรณ์แบบที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างตัวไบรท์กับนนกุลในบทของจอมและใหญ่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็หวังว่าจะเติมเต็มเราได้เต็มอิ่มสุดๆกับความรักของ2คนนี้เนาะโอเคครับก็ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในเรื่องอื่นต่อไปในอนาคตกับช่อง ATS Channel วันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย